วัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมฮีโร่ฟาสเตอร์ทีวีวันนี้อยู่เช้าวันอาทิตย์นะครับเราจะมาทดลองกินมาม่าเผ็ดกันไปดูกันทำเสร็จก็ได้หน้าตาประมาณนี้ครับมันใหญ่เหยงอ่ะไม่อยากกินเลยมากินกันดูสักคำก็อร่อยนะครับเดี๋ยวผมขอตัดขึ้นมาครับผมก็เริ่มทยอยกินไปทีละนิดปากโคตรเลยตอนนี้ผมก็ได้เพิ่มน้ำเข้ามาถ้าใครไม่ได้เอาน้ำมากินด้วยคุณอ่ะจะกินมาม่าเผ็ดไม่หมดแน่นอนผมไม่ไหวแล้วพอแค่เนี้ยพอแล้วเดี๋ยวผมจะมาท้าเพื่อนผมให้กินมาม่าเผ็ดต่อนะครับเรามาดูชแนลเขากันคนนี้นะครับสตังทีวีเนี่ยที่ผมจะท้าสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ